ยามเย็นเล่น2 มือพร้อมกันเปิดเมทานอมตัวดำเท่ากับ50ตั้งแต่ห้องที่1ถึงห้องที่17ค่ะมือขวาเล่นดังปานกลางมือซ้ายเล่นเบานะคะคุณครูจะเหยียบ paddle ไปด้วยนะคะตัวโดตรงกลางอยู่ตรงนี้ค่ะมือขวาเริ่มที่ตัวลานิ้ว1มือซ้ายเริ่มที่ตัวฟานิ้ว5นะคะพร้อมไป